วันนี้ผมจะมาสอนปั้นน้องแองจากซีรีส์เรื่อง The Last Airbender ที่ฉายทาง Netflix นะครับอาจจะเป็นคาแรคเตอร์ที่ผมคลิกมากเพราะว่าทรงผมทรงเดียวกันก็ได้นะแล้วจะบอกว่าคลิปนี้เทคนิคใหม่ๆเยอะมากไปชมกันเลยตอนนี้ช่องโอสเกะมีปุ่มซุปเปอร์แตงแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากสนับสนุนช่องสามารถกดให้กำลังใจกันได้ตามสะดวกเลยนะครับไปรับชมคลิปกันได้เลยผมร่างแบบออกมานะครับแล้วก็ตีสเกลตามที่เรากำหนดไว้จากนั้นเราก็นำลวดออกมาขึ้นโครงตามแบบที่เราร่างไว้ได้เลยนะครับเรานำลวดเส้นใหม่มาดัดให้เป็นรูปทรงตัว U ที่มีหัวและท้ายนะครับไอ้ตรงตัว U เนี่ยเราจะเอาไว้เป็นด้ามสำหรับจับเวลาเราปั้นหัวนะแล้วเราก็ขยำฟลอยให้เป็นวงกลมให้เป็นแกนของหัวกะโหลกน้องแองนะครับจากนั้นก็นำดินโพลิเมอร์ที่รีดแล้วคลุมให้ทั่วกับหัวกะโหลกของน้องแองเลยนะครับแล้วเราก็เติมคางให้น้องแองเข้าไปแล้วเราก็ใช้นิ้วโป้งของเราเนี่ยแหละครับจัดทรงให้เป็นคางของน้องออกมาให้ได้ตามที่เราชอบเลยนะแล้วเราก็ใช้เครื่องมือปั้นนะครับตีสเกลหน้าแบ่งระหว่างตาจมูกแล้วก็ปากให้เรียบร้อยเลยนะต่อมาเราก็ใช้ด้ามของเครื่องมือปั้นกดให้ได้เบ้าตาของทั้งสองข้างเลยนะครับจากนั้นเราก็นำดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับทำหน้าผากให้กับน้องแองได้เลยนะจากที่ปั้นเอาไว้ผมรู้สึกว่ากะโหลกด้านบนของผมมันยังรู้สึกว่าเตี้ยไปหน่อยนะครับผมก็เลยเติมในส่วนของกะโหลกด้านบนแล้วก็ด้านขมับเข้าไปแล้วก็ปั้นดินให้เป็นรูปวงรียัดเข้าไปในเบ้าตาของทั้งสองข้างได้เลยนะครับใช้เครื่องมือปั้นที่เราถนัดเกลี่ยดินที่เบ้าตาให้เข้ากันทั้งสองข้างเลยนะครับปั้นดินเป็นทรงกลมนะครับเพื่อทำในส่วนของปลายจมูกแล้วก็เกลี่ยดินให้เข้ากันทุกด้านเลยนะแล้วก็นำเครื่องมือปลายแหลมนะครับจิ้มเข้าไปแล้วดันออกมาเพื่อทำในส่วนของรูจมูกทั้งสองข้างนะเกลี่ยดินหรือเติมให้ได้เป็นปีกจมูกตามที่เราต้องการได้เลยนะครับปั้นดินโพลิเมอร์เป็นเส้นนะครับเพื่อทำเป็นริมฝีปากบนแล้วก็ใช้เครื่องมือปั้นที่เราถนัดเกลี่ยในทุกๆด้านยกเว้นด้านล่างนะครับแล้วก็นำเครื่องมือปั้นที่เราถนัดดันเข้าไปให้เป็นริมฝีปากด้านบนมันจะมีความเพเยอนิดนึงนะลองสังเกตกันดูนะครับแล้วเราก็เติมริมฝีปากด้านล่างลงไปนะครับเกลี่ยให้เข้ากันทุกทางเลยแล้วก็ใช้วงกลมเติมให้ได้เป็นคางที่แหลมยื่นออกมาอีกนิดนึงและจากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือหัวเข็มเขียนให้เป็นรูปตาโดยคร่าวๆนะจากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือกดให้ได้เป็นรูปทรงของลูกตาขาวนะครับผมกดให้ครบทั้งสองข้างเลยนะจากนั้นเราก็มาทำในส่วนของเปลือกตากันต่อโดยใช้เส้นโพลิเมอร์นั่นแหละครับติดไปไว้เหนือดวงตาแล้วก็เกลี่ยให้เข้ากันนะครับแต่จะบอกว่าเบามือนิดนึงนะเดี๋ยวตามันจะเสียรูปเอานะครับผมพอได้ตาชั้นแรกแล้วเราก็มาเสริมตา2ชั้นให้น้องแองกันนะโดยการที่ใช้ดินโพลิเมอร์แบนๆแปะทับไปอีกอันแล้วก็เกลี่ยให้เข้ากันนะครับแล้วเราก็มาทำคิ้วให้น้องกันใช้ดินโพลิเมอร์เป็นเส้นนะครับแตะเข้าไปในตรงตำแหน่งคิ้วแล้วก็ใช้เครื่องมือกดให้ได้เป็นรูปทรงนะครับแล้วใช้ดินเป็นวงรีนะครับปั้นในส่วนของใบหูแล้วทำการเกลี่ยให้เข้ากับหน้าที่เราปั้นเอาไว้นะแล้วก็ใช้เครื่องมือหัวบอลอันเล็กกดและก็เกลี่ยให้ได้เป็นรูปทรงกระดูกภายในใบหูนะครับอาจจะดูแบบไปด้วยนะตอนทำปั้นดินออกมาเป็นทรงกระบอกแล้วก็ใช้อาร์ตไนฟ์แบ่งครึ่งให้เหมือนฮอทดอกนะครับจากนั้นก็เอาไปประกบในส่วนของลำคอเพื่อทำคอของน้องแองได้เลยเกลี่ยให้เป็นเนื้อเดียวกันนะและจากนั้นถ้าพอใจแล้วเราก็เอาไปอบได้เลยนะครับแล้วเราก็นำลวดที่เราขึ้นโครงเป็นร่างกายของเราตั้งแต่ตอนแรกนะมาดัดท่าทางตามที่เราต้องการได้เลยแล้วก็นำดินโพลิเมอร์หุ้มในส่วนของร่างกายเข้าไปนะครับหุ้มไปแบบไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยนะเพราะว่าร่างกายของน้องแองเนี่ยมันจะอยู่ภายใต้เสื้อผ้าอยู่แล้วแค่ใส่มัดกล้ามคร่าวๆไปก็พอนะครับ
นำเครื่องมือหัวแหลมเจาะไประหว่างกลางของไหปลาร้านะเพื่อนำหัวที่เราไปอบมาแล้วเสียบเข้าไปนะครับในส่วนรอยยับของเสื้อผ้านะเราก็จะใช้วิธี2แบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการกดแล้วก็เกลี่ยเพื่อให้เกิดรอยนูนหรือว่าการปั้นแล้วแปะแล้วเกลี่ยเพื่อให้เกิดรอยนูนของผ้าก็ได้เช่นกันจากนั้นเราก็มาทำปกคอเสื้อให้กับน้องโดยการปั้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าและเอาไปล้อมรอบคอแล้วก็เกลี่ยด้วยเครื่องมือปั้นนะครับปั้นวงรีเพื่อทำในส่วนของอุ้งมือจากนั้นก็ตัดในส่วนบนออกใช้ดินเป็นเส้นปั้นในส่วนของนิ้วชี้กลางนางก้อยนะครับแล้วก็แปะเข้าไปกับวงรีที่เราตัดเอาไว้จากนั้นเราก็นำเครื่องมือปั้นเกลี่ยให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยเนาะแต่จะแนะนำว่าเบามือหน่อยนะครับมันเละง่ายมากเลยนะในการปั้นมือแบบนี้แล้วก็ปั้นนิ้วโป้งแปะเข้าไปอีก1 สเต็ปนะครับจากนั้นก็เกลี่ยดินให้เข้ากันนะแล้วเติมรายละเอียดเล็กน้อยระหว่างกระดูกหลังมือแล้วก็ข้อนิ้วนะครับใจเย็นๆนะเมื่อเราปั้นมือได้ตามรูปทรงที่เราต้องการแล้วเราก็ไปประกอบกับเสื้อผ้าที่เราปั้นไว้เมื่อกี้ได้เลยนะแล้วก็ใช้เครื่องมือหัวบอลอันเล็กเกลี่ยเพื่อทำในส่วนของเล็บมือให้ครบทุกนิ้วเลยนะครับผมเมื่อเราปั้นส่วนบอดี้ตามได้ที่เราต้องการแล้วก็เอาดินไปอบกันได้เลยนะครับอบสักรอบเดียวก็พอแล้วก็ใช้โพลิเมอร์ซอฟต์เทนเนอร์นะหยดใส่ปลายผู้กันแล้วก็ทาไปในบริเวณที่อบแล้วเราก็อยากจะติดดินเสริมเข้าไปนะครับตอนนี้แล้วก็ทำในส่วนของผ้าคาดเอวก็แปะเข้าไปได้เลยแล้วก็เอาเครื่องมือปั้นที่เราถนัดนะเกลี่ยทำรอยยับของผ้าได้เลยนะครับนั้นเราก็มาปั้นขานะครับปั้นดินทรงกระบอกจากนั้นก็ผ่ากลางให้ได้เป็นฮอทดอกแล้วเราก็นำเอาไปหุ้มบนแกนเหล็กเช่นเคยนะครับวิธีนี้มันจะทำให้ดินมันไม่ค่อยดิ้นด้วยนะติดในส่วนก้นเข้าไปนะครับแล้วก็เกลี่ยดินให้เป็นเนื้อเดียวกันเติมรายละเอียดผ้าเล็กๆน้อยๆนะไม่ว่าจะเป็นรอยตึงของผ้าที่ขามันแหกอยู่นะหรือจะเป็นพวกรอยยับต่างๆเราก็ใช้วิธีเดียวกับที่เราแนะนำไปในข้างต้นนะครับในการปั้นน่องนะครับใช้ดินทรงกระบอกแล้วก็คลึงเฉพาะด้านปลายของขา1 ข้างนะครับเราจะได้เป็นน่องแล้วนะจากนั้นเราก็นำอัดไนฟ์มาแบ่งครึ่งเช่นเดิมแล้วก็นำไปหุ้มกับลวดที่เรารอไว้อยู่นะครับจากนั้นก็เกลี่ยดินให้เป็นเนื้อเดียวกันได้เลยนำดินรูปวงรีนะครับมาทำเพิ่มในส่วนที่เป็นรองเท้านะในตอนปั้นเนี้ยเราก็ดูแบบไปด้วยนะครับว่ารองเท้าของน้องแองมันเป็นยังไงส้นเท้าเป็นยังไงมีผ้ามาคลุมปลายเท้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆแต่งรายละเอียดเพิ่มเติมกันไปเรื่อยๆนะครับแนะนำนิดนึงนะครับว่าในระหว่างที่เราปั้นเนี่ยส่วนไหนที่เราปั้นเสร็จแล้วไม่อยากให้เสียดีเทลเราก็เอาไปอบก่อนได้เลยนะสักรอบนึงไม่ต้องให้ดินมันสุกมากเอาให้แค่หน้าดินมันอยู่ตัวแล้วเราก็มาปั้นต่อได้เลยมันจะทำให้การปั้นขั้นต่อไปไม่ยากเกินไปนะครับมาในส่วนของผ้าคลุมนะครับก็ถ้าไม่มีเครื่องรีดดินก็ใช้เป็นขวดหรืออะไรรีดดินแทนไปก็ได้นะอันนี้ผมใช้เครื่องมือหั่นพิซซ่านะในการตัดดินให้เป็นเส้นตรงนะครับเพราะว่ามันง่ายสะดวกดีง่ายกว่าคัตเตอร์ด้วยแล้วจากนั้นเราก็เอาไปคลุมที่ตัวของน้องแองได้เลยนะแต่ว่าขั้นตอนนี้ไม่ต้องทาโพลิเมอร์ซอฟต์เทนเนอร์นะฮะเดี๋ยวมันจะติดกับตัวงานแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาอาร์ตไนฟ์ค่อยๆกรีดให้เป็นรูปทรงของผ้านะครับแล้วก็ดีเทลของผ้าเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็ทำตามที่แนะนำไปข้างต้นในเรื่องของรอยยับผ้าได้เลยนะในช่วงต้นคลิปนะครับเมื่อได้ดีเทลตามที่เราต้องการแล้วเราก็เอางานไปอบได้เลยพอดินสุกแล้วเราก็ค่อยๆมาแงะผ้าออกจากตัวน้องได้เลยนะครับเพื่อไปทำสีต่อไปผมรองพื้นสีผิวด้วยขาวนะจากนั้นก็เอาสีน้ำมันดีดไปให้ทั่วเลยนะครับเพื่อจะทำเป็นเท็กเจอร์ของผิวแล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้สีเนื้อผสมทินเนอร์จางๆนะครับแล้วก็พ่นคลุมไปจนกว่าจะได้ดีเทลที่ต้องการจากนั้นผมใช้สีแดงนะครับ
พ่นไปในส่วนของผ้าคลุมทั้งหมดแล้วก็พ่นในรายละเอียดของสีเหลืองที่เป็นชุดหลักของน้องแองไปด้วยนะใช้อินเมลสีแดงและฟ้านะครับแล้วก็ตัวทำละลายนะในส่วนของเก็บดีเทลเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นแก้มจมูกปากหรือเราใช้สีฟ้าเนี่ยทำในส่วนของผมที่ตัดเกลียนก็ได้นะครับมันจะทำให้เรารู้สึกว่าหัวมันเหมือนแบบเกลียนเขียวๆอันนี้ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันก็ประมาณนี้ฮะพอทาเสร็จปุ๊บก็เอาคัตเติ้ลบัดซับออกไปก็ได้นะแล้วเราก็มาเก็บรายละเอียดที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นตาขาวตาดำแล้วก็คิ้วนะในส่วนของคิ้วเนี่ยใจเย็นๆหน่อยนะครับพยายามหาผู้กันปลายแหลมๆนะแล้วก็ค่อยๆซอยเส้นเข้าไปก็จะได้คิ้วที่สวยงามนะครับแล้วเราก็ใช้ดินสอนะร่างในส่วนของลูกศรที่อยู่บนหัวของน้องแองขึ้นมาได้เลยนะครับในการลงสีลูกศรผมก็จะใช้3เฉดนี้นะครับในการลงเนาะอธิบายคร่าวๆนะครับก็ค่อยๆลงสีในแต่ละสเต็ปไปก็คือขาวแล้วก็ฟ้าอ่อนแล้วก็ฟ้าเข้มนะครับจากนั้นเราก็ค่อยๆเบลนดิ้งสีไปเรื่อยๆนะแต่ในการเบลนดิ้งเนี่ยผมได้เคยทำคลิปอธิบายไว้ในคลิปของ Cry Baby เดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ให้ในท้ายของ End Screen นะถ้ายังไงดูจบแล้วคลิกไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับหรือว่าถ้าคิดว่ามันยังไม่เนียนพอนะใช้การดรายบัตเพิ่มได้นะครับวิธีการดรายบัตคืออะไรก็คือการจุ่มผู้กันแล้วก็เช็ดปลายผู้กันให้แห้งนะอันนี้จะมีสีติดที่ปลายผู้กันใช่ไหมจากนั้นเราก็เอาไปปัดในส่วนที่เราต้องการทำไฮไลท์มันก็จะสว่างขึ้นมานั่นเองนะครับอย่างเนี้ยผมยกตัวอย่างให้เป็นการทำไฮไลท์ของผ้าคลุมนะเห็นกันแล้วใช่ไหมว่าสีในเฉดเนี้ยมันจะสว่างเด้งขึ้นมาเราอาจจะใช้ในส่วนการไดบัตเนี่ยทำในส่วนของเงาด้วยก็ได้หรือว่าจะทำในส่วนของรองเท้าหนังเสื้อผ้าเก่าก็ได้นะแล้วผมก็ใช้สีอินเมลสีดำนะครับใส่ตัวทำละลายแล้วก็ปาดไปให้ทั่วตัวรองเท้าเลยก็ได้มันจะทำให้งานดูเก่าๆเลอะๆหน่อยนะแล้วเราก็เอาคัตเติ้ลบัดมาซับในส่วนที่เราคิดว่ามันเยอะเกินไปก็ได้นะครับนี่ลูกแก้วเสริมดวงนะที่ผมซื้อมาในราคา100 กว่าบาทแล้วก็ฐานที่เขาแถมมาให้ด้วยนะครับแต่ผมว่ามันไม่ค่อยสวยผมก็เลยจะมาทำเป็นธาตุดินนะผมก็เอาดินโพลิเมอร์นั่นแหละล้อมไปก่อนเลยแล้วก็ปั้นฟลอยด์ออกมาให้ได้เป็นรูปทรงของหินที่แตกนะแล้วก็เอาแปะไปให้ทั่วดินโพลิเมอร์เลยนะครับจากนั้นก็เอาดินโพลิเมอร์เนี่ยหุ้มแล้วก็ทำให้เป็นรูปดินตามที่เราต้องการผมเคยทำคลิปสอนไว้ในปั้นน้องถุงนะครับเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ที่ End Credit นะจากนั้นก็พ่นสีดำไปให้ทั่วตัวงานเลยนะครับจากนั้นก็ทำการไดบัตด้วยสีขาวนะครับไปให้ทั่วตัวงานแล้วเราก็แอบไดบัตสีน้ำตาลเข้าไปนิดนึงนะเพื่อให้มันดูเป็นฟิลเหมือนหินดินบ้างนะครับผมใช้ UV resin แบบปั้นได้ที่ใช้ในการทำเล็บของผู้หญิงนะแล้วก็เครื่องอบ UV ในการทำเล็บเช่นกันนำ UV resin แบบปั้นได้แปะเข้ากับลูกแก้วห่วงจุ้ยเลยแล้วก็เอาตัวน้องแองเข้าไปติดกับตัวลูกแก้วห่วงจุ้ยได้เลยนะครับจากนั้นก็เอาเครื่องอบเล็บเจล UV เนี่ยฉายไปประมาณ 1-2 นาทีนะจากนี้งานก็จะเซ็ตแข็งตัวเลยน้องแองก็จะสามารถยืนอยู่บนลูกแก้วพยากรณ์ได้แล้วเราก็นำ UV resin แบบปั้นได้มาปั้นบนแผ่นใสนะครับจากนั้นก็รีดให้แบนแล้วเราก็แต่งรูปทรงให้ได้ตามต้องการด้วยเครื่องมือหัวซิลิโคนนะครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็เอาไฟ UV ฉายไปสักแป๊บหนึ่งนะครับพอมันเริ่มเซตตัวเราก็งอไปตามรูปที่เราต้องการได้เลยแล้วก็นำ UV resin แปะไว้ตามตำแหน่งที่ผมวงไว้เมื่อกี้นะแล้วก็แปะไปบนลูกแก้วพยากรณ์จากนั้นก็เอาที่อบเล็บเจลนั่นแหละยิงอีกทีให้มันแข็งนะจากนี้มันก็จะติด
อยู่บนลูกแก้วพยากรณ์แล้วครับมาทำเอฟเฟกต์ไฟนะผมใช้แก้วพลาสติกที่ไม่ได้ใช้แล้วจากนั้นก็เอา UV แบบปั้นได้เนี่ยปั้นไปตามรูปทรงของแก้วไปเลยนะครับจากนั้นพอได้รูปทรงที่ต้องการแล้วเราก็เอา UV เนี่ยฉายเข้าไปให้มันแข็งตัวแล้วจากนั้นก็บีบแก้วออกมามันก็จะร่อนออกมาได้เลยและในสีที่พ่นในเอฟเฟกต์เนี่ยก็จะเป็นสีเคลียร์แบบใสนะเราก็พ่นไปบนตัวงานได้เลยนะครับตามที่เราออกแบบเอาไว้นะอันนี้ผมก็จะมีสีฟ้าสีแดงสีเหลืองอะไรเงี้ยเขาพ่นไปให้เต็มตัวงานผลออกมาก็จะได้แบบนี้หลังจากนั้นผมจะมาติดด้วย UV resin แบบปั้นอีกทีนึงจากนั้นเราก็เอาเอฟเฟกต์ที่เราพ่นสีเสร็จแล้วไปแปะกับตัวลูกแก้วพยากรณ์ได้เลยนะพอได้แองเกิลได้มุมที่เราต้องการแล้วเราก็ฉายแสง UV เข้าไปเลยเพื่อให้มันติดแน่นทนนานนะครับเก็บรายละเอียดกันมาพอสมควรแล้วตอนนี้งานจะออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะไปชมกันเลยเป็นยังไงกันบ้างครับเทคนิคใหม่ๆในคลิปนี้ถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะมีคำถามอะไรสอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ